แร่แรเอิร์ธคือขุมทรัพย์ใต้ดินที่ซ่อนพลังในธาตุโลหะคุณสมบัติพิเศษของมันทำให้เทคโนโลยีสมัยใหม่ตั้งแต่สมาร์ทโฟนกังหันลมจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพในโลกที่เทคโนโลยีและพลังงานสะอาดเป็นหัวใจสำคัญแร่หายากจึงกลายเป็นทรัพยากรชี้วัดความได้เปรียบทางนวัตกรรมของประเทศในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปรู้จักเรื่องราวของแร่หายากขุมทรัพย์ใต้ดินที่เป็นกุญแจสำคัญสู่โลกยุคใหม่พร้อมเผยเบื้องหลังอันมืดมิดของทรัพยากรอันน่าทึ่งนี้ครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับแร่แรเอิร์ธคือกลุ่มธาตุโลหะ 17 ชนิดลักษณะเป็นโลหะอ่อนสีเงินขาวมันวาวแม้มีคุณสมบัติทางไฟฟ้าและแม่เหล็กต่างกันแต่คุณสมบัติทางเคมีที่คล้ายคลึงกันทำให้ถูกจัดรวมกลุ่มกันและใช้งานหลากหลายในชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เลเซอร์วัสดุแม่เหล็กและอุตสาหกรรมชื่อแร่แรเอิร์ธอาจทำให้เข้าใจผิดเพราะความจริงแล้วธาตุเหล่านี้ไม่ได้หายากในธรรมชาติแต่ที่เรียกเช่นนี้เพราะมักพบในรูปสารประกอบไม่ใช่โลหะบริสุทธิ์จึงยากต่อการสกัดและแยกให้บริสุทธิ์สแกนเดียมและอิเทรียมที่ถือเป็นแร่หายากก็เพราะมักพบรวมกับแลนทาไนท์หรือแร่หายากชนิดอื่นและมีคุณสมบัติทางเคมีคล้ายกันทำให้การแยกซับซ้อนขึ้นและใช้ประโยชน์ได้ยากโปรเมเทียมเป็นธาตุที่แทบไม่มีในธรรมชาติยกเว้นแต่การพบร่องรอยของมันจากการแตกของยูเรเนียม 238 จึงไม่สะสมในแหล่งแร่เหมือนแลนทาไนท์ตัวอื่นๆจึงไม่สามารถใช้เป็นแหล่งเศรษฐกิจได้การเกิดของแร่แรเอิร์ธมีความซับซ้อนโดยธาตุเหล่านี้มักไม่ได้เกิดแยกเดียวแต่จะเข้าไปแทนที่ธาตุอื่นในโครงผลึกของแร่เจ้าภาพแหล่งแร่แรเอิร์ธที่สำคัญมักพบในหินคาร์บอนาไทต์ซึ่งเป็นหินอะคานีที่เกิดจากแมกมาที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงนอกจากนี้แหล่งดินเหนียวดูดซับไอออนก็ถือเป็นแหล่งสำคัญโดยเฉพาะในจีนตอนใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แร่จากแหล่งนี้ไม่ได้อยู่ในรูปผลึกแข็งแต่ถูกดูดซับบนผืนดินเหนียวทำให้สามารถสกัดออกมาได้ง่ายด้วยกระบวนการล้างน้ำซึ่งแตกต่างจากแหล่งแร่ผลึกแข็งที่ต้องใช้กระบวนการแยกที่ซับซ้อนกว่าการค้นพบแร่แรเอิร์ธเริ่มในปี 1787 เมื่อคนงานเหมืองในเมืองอิตเตอร์บีประเทศสวีเดนขุดพบก้อนหินสีดำผิดปกติและต่อมาธาตุที่พบถูกเรียกว่าแรเอิร์ธเพราะความแปลกใหม่และสามารถละลายในกรดในปี 1794 นักเคมีชาวสวีเดนโยฮันกาโดลินตั้งชื่อธาตุว่าอิเทรียมตามชื่อเมืองที่พบเมืองใกล้เมืองนี้ยังให้ธาตุอื่นๆได้แก่อิตเตอร์เบียมเทอร์เบียมเออร์เบียมแลนทานัมซีเรียมดิดิเมียมซึ่งต่อมาแยกเป็นนีโอดิเมียมและพราเซโอดิเมียมในศตวรรษที่ 19 นักเคมียุโรปแข่งขันกันแยกและตั้งชื่อธาตุใหม่เช่นซามาเรียมยูโรเพียมแกโดลิเนียมดิสโพเซียมโฮเมียมทูเลียมและลูทิเซียมการค้นพบเหล่านี้ยังมีปัญหาซับซ้อนเพราะธาตุเหล่านี้มีคุณสมบัติคล้ายกันนักวิทยาศาสตร์จึงพัฒนาวิธีสเปกโทรสโคปีเพื่อระบุธาตุและแก้ปัญหาการแยกในปี 1880 คราวอัลเออร์ฟอนเวลส์บัคแยกธาตุดิดิเมียมออกเป็น 2 ชนิดคือนีโอดิเมียมซึ่งใช้ทำแม่เหล็กและเลเซอร์สีม่วงและพราเซโอดิเมียมใช้ทำแม่เหล็กจากนั้นเขาพัฒนาการใช้งานอุตสาหกรรมเช่นเฟอโรเซเรียมซึ่งมีส่วนประกอบหลักคือซีเลียมสำหรับไม้ขีดไฟและอุปกรณ์จุดระเบิดซึ่งนี่นับเป็นหนึ่งในการประยุกต์ใช้แร่หายากทางอุตสาหกรรมแรกๆในศตวรรษที่ 20 แร่หายากมีบทบาททั้งด้านวิทยาศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์นักฟิสิกส์เช่นเฮนรี่โมสลีย์ระบุจำนวนแลนทาไนท์15 ธาตุโดยสเปกตรัมเอ็กซเรย์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2แร่หายากถูกใช้ในโครงการแมนฮัตตันเพื่อควบคุมปฏิกิริยานิวเคลียร์หลังสงครามโลกเริ่มใช้แร่หายากในเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและอิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรทัศน์สีแม่เหล็กแรงสูงแบตเตอรี่ชาร์จได้เลเซอร์และต่อมาในสมาร์ทโฟนรถไฮบริดและฮาร์ดไดรฟ์คอมพิวเตอร์ ป
ายันโอบอเป็นเหมืองแร่แรเอิร์ธและโลหะสำคัญขนาดใหญ่ที่สุดของโลกตั้งอยู่ในเขตมองโกเลียทางตอนเหนือของจีนทำให้ตลาดแร่แรเอิร์ธถูกครองโดยจีนซึ่งผลิตกว่า 70% ของการขุดแร่แรเอิร์ธโลกในปี 2024 ตามด้วยสหรัฐ 12% และพม่า 9%จีนมีส่วนแบ่งตลาดในการสกัดและกลั่นเกือบผูกขาดและยังคงเป็นผู้นำในปี 2025 จีนใช้การครองตลาดนี้เป็นเครื่องมือทางภูมิรัฐศาสตร์เช่นการจำกัดการส่งออกในปี 2010 ซึ่งทำให้ราคาพุ่งและกระตุ้นการสำรวจใหม่การแข่งขันรุนแรงขึ้นจากความต้องการที่เพิ่มขึ้นในเทคโนโลยีสีเขียวเช่นแม่เหล็กแร่แรเอิร์ธสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าและกังหันลมการครองตลาดแร่แรเอิร์ธของจีนเป็นอาวุธสำคัญในการค้าสงครามกับสหรัฐซึ่งเป็น2ประเทศมหาอำนาจเบอร์ต้นของโลกและเป็นที่อิจฉาของโลกตะวันตกอย่างน้อยในศักยภาพการผลิตรวมถึงกำหนดห่วงโซ่อุปทานโลกและความสัมพันธ์กับพันธมิตรหลักสหรัฐและพันธมิตรพยายามลดการพึ่งพาจีนจึงมุ่งพัฒนาศูนย์กลางการแปรรูปแร่แรเอิร์ธโดยสร้างโรงงานใหม่และประเมินศักยภาพประเทศที่มีแหล่งแร่แรเอิร์ธเพื่อกำหนดเป็นศูนย์กลางการแปรรูปที่ใช้ได้ทางการค้าความพยายามนี้รวมถึงการลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ระหว่างไทยกับสหรัฐเมื่อปี 2025 ว่าด้วยความร่วมมือเพื่อกระจายห่วงโซ่อุปทานแร่สำคัญอย่างไรก็ตาม MOU นี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในไทยโดยมีข้อกังวลว่าไทยอาจเสียเปรียบทั้งด้านผลประโยชน์และความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมแร่แรเอิร์ธเป็นส่วนประกอบสำคัญในอุปกรณ์สมัยใหม่ตั้งแต่โทรศัพท์มือถือโทรทัศน์หลอดไฟ LED ไปจนถึงกังหันลมเนื่องจากคุณสมบัติเฉพาะตัวทั้งด้านแม่เหล็กการเรืองแสงและการเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาตัวอย่างเช่นนีโอดีเมียมและดิสโพเซียมจำเป็นต่อการผลิตแม่เหล็กถาวรกำลังสูงในมอเตอร์ไฟฟ้าและฮาร์ดไดรฟ์ส่วนยูโรเพียมและเทอร์เบียมใช้ในการผลิตแสงสว่างในหลอด LED นอกจากนี้แร่แรเอิร์ธยังมีบทบาทในตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับการกลั่นปิโตรเลียมและในรถยนต์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดมลพิษคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้แร่แรเอิร์ธจำเป็นอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจอุตสาหกรรมไฮเทคแม้คุณประโยชน์ของแร่แรเอิร์ธจะมีมากมายแต่ด้านมืดคือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรุนแรงจากการขุดและผลิตซึ่งขัดแย้งกับบทบาทในเทคโนโลยีสีเขียวความต้องการแร่แรเอิร์ธคาดเพิ่ม6เท่าในปี 2040 จากการลงทุนพลังงานสะอาดรถยนต์ไฟฟ้าต้องการแร่6เท่าของรถธรรมดาโรงไฟฟ้าพลังงานลมต้องการ9เท่าของโรงไฟฟ้าก๊าซความต้องการดิสโพเซียมและนีโอดีเมียมอาจเพิ่ม 7-26 เท่าใน 25 ปีแต่การสกัดมี2วิธีปล่อยสารพิษเข้าสิ่งแวดล้อมการทำเหมืองในจีนส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนงานและชุมชนอย่างหนักการสัมผัสสารเคมีและฝุ่นทำให้เกิดปัญหาสุขภาพรุนแรงหลายระบบและพบอัตราการเกิดมะเร็งสูงผิดปกติในหลายพื้นที่ตัวอย่างเช่นในมณฑลจงชานน้ำเสียจากการสกัดแร่หายากซึมลงฟาร์มของชาวบ้านขณะที่ชาวบ้านต้องสูดควันกรรมฐานการประท้วงในปี 2015 และ 2017 นำไปสู่การจับกลุ่มผู้ประท้วงหลายรายในหยูหลินชาวนาประท้วงความเสียหายของพืชผลจากเหมืองทำให้เกิดการกักตัวผู้ประท้วงในปี 2018 โดยมี 7 คนยังถูกควบคุมอยู่รัฐบาลจีนประมาณความเสียหายจากเหมืองผิดกฎหมายที่ต้องทำความสะอาดไว้ราว 5.5 พันล้านดอลลาร์และได้ปิดบังเหมืองที่ผิดกฎหมายพร้อมรวมกิจการเหมืองภายใต้กลุ่มรัฐวิสาหกิจ 6 กลุ่มเพื่อปรับปรุงการจัดการของเสียอย่างไรก็ตามชาวบ้านรายงานว่าหน่วยงานเหล่านี้บางแห่งยังเป็นอันตรายเท่าเดิมหรือรุนแรงกว่าเพราะรัฐบาลสนับสนุนเช่นในจงชานบริษัทบางแห่งปฏิเสธย้ายหลังสร้างทางหลวงทำให้มลพิษรุนแรงขึ้นประเทศไทยมีศักยภาพแร่แรเอิร์ธสูงโดยมีแหล่งแร่กระจายตัวทั้งในภาคเหนือภาคตะวันตกและภาคใต้แม้ปัจจุบันยังมีเพียงการสำรวจขนาดเล็กแต่ MOU กับสหรัฐอาจนำไปสู่การพัฒนาในอนาคตอย่างไรก็ตามการสกัดแร่แรเอิร์ธก่อให้เกิดมลพิษรุนแรงตัวอย่างผลกระทบที่ชัดเจนต่อไทยคือการปนเปื้อนในแม่น้ำกกซึ่งส่วนใหญ่มาจากการสกัดแร่แรเอิร์ธในรัฐฉานประเทศเมียนมาอันเป็นต้นน้ำโดยพบสารพิษข้ามพรมแดนเช่นสารหนูตะกั่วและโลหะหนักอื่นๆในระดับที่อันตรายเหมืองเหล่านี้ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับทุนจากจีนขาดมาตรการบำบัดน้ำเสียทำให้ประชาชนในเชียงใหม่และเชียงรายได้รับคำเตือนให้งดใช้น้ำดิบแม้รัฐบาลไทยจะพยายามตรวจสอบแต่ปัญหามลพิษข้ามแดนนี้ยังไม่ได้รับการคลี่คลายแร่แรเอิร์ธคือขุมทรัพย์ใต้ดินที่ขับเคลื่อนโลกสมัยใหม่
คุณสมบัติพิเศษของมันทำให้เป็นที่ต้องการอย่างสูงในเชิงพาณิชย์แต่เบื้องหลังความมหัศจรรย์นี้คือความท้าทายอันใหญ่หลวงด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมการครอบครองทรัพยากรนี้เปิดโอกาสให้ประเทศต่างๆพัฒนานวัตกรรมและอุตสาหกรรมสีเขียวแต่ว่าก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบในการจัดการอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ